ายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษาซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำน้าแดงผมเองโอนไปให้แล้วเมื่อวานเอาเลยนะครับพร้อมนะครับดีเลยเลยครับเลยครับแล้วพอแล้ววันเปิดจริงๆสงสัยน่าจะเกี่ยวกับพัดไม่ถึงเท่าไหร่นะครับลองแล้วไม่กินครับวันเปิดจริงๆสงสัยน่าจะเกี่ยวกับพัดไม่ถึงเท่าไหร่นะครับผมดีใจนะที่ร้านผมได้ในรอบปีเลยปีแล้ว